인사 먼저 해보도록 하겠습니다. 통역기 없나요? 소리가 안 들립니다. Sorry. 들릴까? 지금 통역분 목소리 같이 나오고 있는 것 같은데요? เหมือนว่าจะได้ยินเสียงรามด้วยนะครับ 아, 나오셔야 되는구나. 맞다. เสียงรามต้องออกมาสิถูกแล้ว 네, 인사하겠습니다. 자, 안녕하세요. 개선진입니다. ขอทักทายก่อนนะครับเจอดีทัศน์ครับ 사이카, 가슴이제입니다. 네, 바로 해보겠습니다. 타임부터. งั้นไปกันเลยนะครับ เริ่มจากไทม์ครับ Nobody needs to
너무 잘해가지고. 알죠? 걔네가 괜찮아. 네. 다음 곡 네, 너다 해볼 건데요. 네. 순수로 하겠습니다. 네. 이거 오늘 뭐 선택 해주신 분이 이거 주셔가지고 입고 왔어요. คืออันนี้มีคนซัพพอร์ตให้ครับผมก็เลยสั่งมานะครับวันนี้ 여러분들이 주신 거라고 생각하고 여러분들을 위해서 입고 왔는데 ก็คิดว่าเป็นทุกคนนะครับที่เป็นคนมอบให้ผมก็เลยใส่มาเพื่อทุกๆคน 근데 이게 진짜 장난 너무 아쉬운 게 แต่ว่ามันมีที่มันน่าเสียดายมากๆเลยเนี่ยก็คือ 저한테 작아요. มันเล็กไปสำหรับผมครับ 어깨선도 안 맞는 거 보이시죠? เห็นไหมครับว่าไหล่มันไม่เป๊ะอะครับ 네, 그래서 이거는 안전하게 제가
처리를 하도록 하겠습니다. เพราะฉะนั้นผมจะจัดการมันอย่างปลอดภัยนะครับ 네, 어떻게 해야 될지 모르겠습니다. แต่ไม่รู้ว่าจะจัดการอย่างไรนะครับ 뭐 팔을 잘라가지고 이제 뭐 수선을 하든지 뭐 알아서 할게요. ก็อาจจะตัดแขนหรือไม่ตัดทรงอะไรเดี๋ยวผมจัดการเองนะ 움직이는데 조금 불편함이 없지 않아 있어서 잘 고생했습니다. เพราะว่าขยับตัวมันดูไม่ค่อยคล่องนะฮะก็เลยขอถอนก่อนนะครับ 제가 웬만해서 맨날 이제 흰티에 청바지만 입고 있거든요. คือปกติผมจะใส่แต่เสื้อยืดสีขาวกับกางเกงยีนนะฮะ 좀 셔츠를 사야겠다 해서 셔츠를 몇 개 샀었는데 ก็เลยคิดว่าต้องใส่เสื้อเชิ้ตบ้างก็เลยซื้อเสื้อเชิ้ตอยู่หลายตัวอยู่ 그래서 셔츠네 하고서 제가 갖고 왔는데 ก็ผมเห็นว่าเอ้ยเสื้อเชิ้ตนี่ผมก็เลยหยิบมาด้วย 저건 작아요. แต่ตัวนั้นเล็กไปครับ 그렇다. ประมาณนั้นนะครับ 제가 살이 너무 빠져서 작아졌을 거라고 생각하나 봐요. เขาคงคิดว่าผมอาจจะผอมลงนะฮะก็เลยคิดว่าไซส์จะต้องเล็กลง 이제 다음 호텔을 넘어가 볼 건데요. ก็จะเข้าสู่ท้าต่อไปนะครับ 허쉬 불러보겠습니다. เราให้ฟังครับฮัชครับ 네,
네. 네. 아니 근데 제 이 조명 때문에 너무 누구신가요? คือเพราะสปอตไลท์ดูแสบตาเกินไปไหมครับ 여러분 잘못 알고 있어요. ทุกคนครับทุกคนเข้าใจผิดนะครับ 제가 누구신 거예요? ผมเนี่ยนะครับที่เป็นคนแสบ 네. 이제는 뭐 마지막 곡 남겨두고 있어요. ตอนนี้ก็เหลือเพียงเพลงสุดท้ายเท่านั้นแล้วครับ 그렇다고 뭐 이 공연의 마지막은 아니니까요. แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเขาเป็นช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตนี้นะครับ 여러분 공연 재밌게 준비됐어요? ทุกคนพร้อมที่จะสนุกกับคอนจริงไหมครับ You guys ready for fun? You guys ready for fun? 그렇군요. อ๋อเหรอครับ 자, 제가 공식적으로 약간 부르게 된 곡이 있어요. 사운드. มันมีเพลงที่ผมจะต้องร้องในช่วงซาวด์เช็คอย่างเป็นทางการนะฮะ 어떤 곡일까요? คิดว่าเป็นเพลงอะไรครับ 어떤 곡일까요? คิดว่าเป็นเพลงอะไร 아, 네? 아, 달링. 이거를 왜 제가 공식적으로 이렇게 부르게 된 건지 모르겠는데 คือผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมผมถึงร้องเพลงนี้อย่างเป็นทางการนะฮะ 듣고 싶어요? อยากฟังไหมครับ You guys listen to the darling? Yeah. But you cannot be my darling. I can be your boy band. I can be your boy band and I can be your best friend. Nothing to you guys. Yeah. Please remember this. I'm your boy band.
네, 이제 사운드 체크 끝났고요. ซาวด์เช็คก็จบลงแล้วนะครับ 그대 지친 날이면 방문을 덮어주고서 내가 흔들리지 될게요. 지금까지 거세븐 제이였습니다. และทั้งหมดนี้ JB47 ครับ 저는 더 달라진 모습으로 돌아오도록 하겠습니다. จะกลับมาในภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับ Stay tuned. 알아서 말이만. 이따 봐요. เดี๋ยวเจอกันครับ